พิกัด3 แยกทางเข้าวัดป่าแก้วประเสริฐครับเกรดรอบที่3เชฟถนนนูนเป็นหลังเตานี่ครับพิกัดเส้นบ้านโนนชาติทะลุบ้านโนนเมืองครับพิกัดบ้านโนนเมืองหมู่ 5ครับ